สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำแซนด์วิชเค้กค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมและผลไม้สดทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกให้เรามาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็จะมาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะเมื่อแยกไข่เสร็จแล้วต่อมาเราก็จะมาทำส่วนของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือและน้ำสดลงไปในไข่แดงค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันพืชค่ะหรือใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาเสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะร่อนแป้งเค้กเสร็จแล้วต่อไปแล้วก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวจำนวน3ฟองที่เราแยกไว้ในตอนต้นนะคะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออพาทาหรือหากไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่3ครั้งค่ะแต่ละครั้งอาจจะให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิหรือจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหลังจากใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปให้ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปก็ให้นำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ค่ะโดยเราจะทยอยใส่ไข่ขาวมาผสม3ครั้งค่ะแต่ละครั้งให้คนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ก็ควรทำด้วยความเร็วค่ะเนื่องจากถ้าทำช้าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบค่ะหลังจากใส่ไข่ขาวเสร็จแล้วก็ให้คนตะล่อมด้วยความเบามือจนส่วนผสมเข้ากันดีและมีความเนียนค่ะจะใช้ไม้พายช่วยในการคนผสมด้วยนะคะเพื่อให้เขาเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปใส่พิมพ์เลยค่ะพิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด10เซนค่ะทาเนยที่ก้นพิมพ์จากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปค่ะเสร็จแล้วก็ตักส่วนผสมใส่ได้เลยค่ะสูตรนี้จะทำได้5ถ้วยค่ะตักใส่ถ้วยแล้วก็ชั่งให้เท่าๆกันนะคะจากนั้นใช้ไม้สะอาดคนเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆ2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศก่อนเข้าอบอีกทีค่ะเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างจักวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจักอบที่22นาทีระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเตาแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วเราก็จะนำเค้กออกจากเตาจากนั้นให้เรากระแทกเบาๆ2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เค้กเย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นเราก็จะนำออกมาจากพิมพ์ค่ะกดข้างๆแบบนี้นะคะแล้วก็คว่ำลง
เค้กก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสูตรนี้หน้าไม่ยุบนะคะเนื้อเค้กก็มีความนุ่มค่ะเสร็จแล้วต่อไปแจ็คจะมาตัดหน้าเค้กส่วนที่เป็นสีน้ำตาลค่ะใช้มีดเลื่อยตัดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะตัดครบทุกลูกแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาทำการแบ่งครึ่งค่ะเค้กแต่ละก้อนเราจะแบ่งครึ่งก้อนละเท่าๆกันค่ะแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราจะผ่าให้เหมือนแซนด์วิชค่ะใช้มีดเลื่อยผ่าลงไปตรงกลางแต่อย่าให้ถึงก้นนะคะเสร็จแล้วเราจะใส่วิปปิ้งครีมตรงกลางนี้ค่ะผ่าให้ครบทุกลูกนะคะเราก็จะได้แซนด์วิชเค้กทั้งหมด10ชิ้นพอดีค่ะต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะใส่นมข้นหวานและเกลือเล็กน้อยลงไปในวิปปิ้งครีมหากใครใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานก็ได้ค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าเมื่อตีวิปปิ้งครีมขึ้นฟูดีแล้วต่อไปเราก็จะนำวิปปิ้งครีมที่ได้ไปใส่ถุงบีบค่ะแจ็คใส่หัวบีบแบบ 2D ใส่ไปในถุงบีบจากนั้นตักวิปปิ้งครีมใส่ไปในถุงบีบในปริมาณที่สามารถจับได้ถนัดมือค่ะบีบวิปปิ้งครีมลงไปในช่องที่เราทำการผ่าไว้ค่ะเสร็จแล้วนำไปวางเรียงกันไว้ก่อนค่ะบีบจนครบทุกชิ้นแล้วนะคะแจ็คก็จะนำไปรองด้วยกระดาษจีบเบอร์3217ค่ะต่อไปเราก็จะมาตกแต่งกันค่ะวันนี้แจ็คตกแต่งด้วยผลไม้สดเป็นสตรอเบอรี่มะม่วงแล้วก็บลูเบอรี่ค่ะนำผลไม้ไปตกแต่งให้สวยงามตามชอบเลยนะคะวิธีที่จะทำให้มะม่วงไม่คล้ำง่ายนะคะก็คือเมื่อเราปอกให้เราปอกเปลือกให้หนาๆหน่อยค่ะมะม่วงเขาก็จะไม่คล้ำง่ายค่ะเสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชเค้กของเราทำง่ายมากๆแล้วก็น่ารับประทานมากเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์กันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ